ในยุคสมัยที่เราต่างหวาดกลัวสิ่งที่เรียกว่าเฟกนิวส์หรือข่าวปลอมที่สร้างความแตกแยกแต่หากเราย้อนเวลากลับไปเมื่อ80ปีก่อนในช่วงเวลาสงครามโลกครั้งที่2การโกหกและการสร้างข่าวปลอมกลับกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่ช่วยกอบกู้ชีวิตผู้คนได้นับล้านนี่คือเรื่องราวของชายผู้หนึ่งที่ไม่ได้เป็นทหารไม่เคยยิงปืนแม้แต่นัดเดียวแต่เขากลับสามารถบัญชาการกองทัพนาซีเยอรมันให้เคลื่อนพลตามคำสั่งของเขาได้ด้วยเพียงแค่จินตนาการและวิทยุสื่อสารเขาคือชายผู้สร้างกองทัพผีและโลกสมมุติที่หลอกลวงได้แม้กระทั่งจอมเผด็จการอย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์พบกับเรื่องราวของฮวนปูโยกาเซียสายลับสองหน้าเจ้าแห่งเฟกนิวส์กันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับท่ามกลางไฟสงครามที่กำลังคุกรุ่นฮวนปูโยกาเซียชาวสเปนผู้มีพื้นเพธรรมดาจากบาร์เซโลนาได้ตัดสินใจลุกขึ้นมาต่อสู้กับความอายุติธรรมชีวิตของเขาไม่ได้เริ่มต้นอย่างวีรบุรุษเขาเคยล้มเหลวจากการทำฟาร์มไก่และธุรกิจโรงแรมแต่สิ่งที่หล่อหลอมเขาคือความเกลียดชังต่อระบอบเผด็จการทั้งจากฟาสซิสต์และคอมมิวนิสต์ที่เขาได้พบเจอในช่วงสงครามกลางเมืองสเปนด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อมนุษยชาติในปี 1941 เขาจึงเดินเข้าไปยังสถานทูตอังกฤษในกรุงมาดริดเพื่อเสนอตัวเป็นสายลับแต่ก็กลับถูกปฏิเสธอย่างไม่ใยดีถึง3ครั้งเพราะว่าเขาดูไม่มีคุณสมบัติใดๆที่จะเป็นจราชนได้เลยแต่เมื่อถูกปฏิเสธจากฝ่ายที่เขาอยากช่วยปูโยจึงวางแผนที่ซับซ้อนและบ้าบิ่นยิ่งกว่าเดิมนั่นคือการสร้างตัวตนใหม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐบาลสเปนผู้คลั่งไคล้นาซีเพื่อเสนอตัวเป็นสายลับให้กับเยอรมนีแทนโดยมีเป้าหมายคือการแฝงตัวเข้าไปเพื่อเป็นสายลับสองหน้าในอนาคตฝ่ายเยอรมันหรือหน่วยอัพเวย์หลงเชื่อและรับเขาเข้าทำงานมอบรหัสลับว่าอาลาลิกพร้อมกับคำสั่งให้เดินทางไปจารึกรรมข้อมูลที่ลอนดอนแต่ปูโยไม่ได้ไปลอนดอนเขาเดินทางไปแค่เมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสและเริ่มปฏิบัติการลวงโลกจากที่นั่นด้วยอาวุธเพียงแค่หนังสือนำเที่ยวบรูไกด์ตารางเดินรถไฟของอังกฤษและนิตยสารที่หาได้ในห้องสมุดสาธารณะเขานั่งเทียนเขียนรายงานข่าวกรองส่งให้เยอรมันโดยที่ตัวเขาไม่เคยเหยียบแผ่นดินอังกฤษเลยแม้แต่ครั้งเดียวจินตนาการของเขาโลดแล่นถึงขีดสุดแต่ก็มีความผิดพลาดที่น่าขบขันเช่นการรายงานว่าชายชาวเมืองกลาสโกยอมทำทุกอย่างเพื่อไวน์1 ลิตรซึ่งผิดวิสัยคนท้องถิ่นที่นิยมวิสกี้หรือเบียร์แต่กระนั้นเยอรมันก็ยังเชื่อรายงานของเขาอย่างสนิทใจความอัจฉริยะในการโกหกของปูโยเริ่มส่งผลกระทบในวงกว้างเมื่อกองทัพเรือเยอรมันทุ่มทรัพยากรไล่ล่าขบวนเรือสินค้าที่ไม่มีอยู่จริงตามรายงานของเขาในปี 1942 ขณะที่เขายังนั่งจิบกาแฟอยู่ที่ลิสบอนเขาได้กางแผนที่และจินตนาการว่ามีกองเรือรบอังกฤษขบวนมหึมากำลังออกจากเมืองลิเวอร์พูลมุ่งหน้าไปช่วยเกาะมัลตาและเขียนรายงานจากลิสบอนส่งไปถึงเยอรมันผลคือกองทัพนาซีสั่งระดมฝูงบินรบและเรือนำน้ำยูโบ๊ทจำนวนมหาศาลออกไปลาดตระเวนกลางทะเลเพื่อดักถล่มกองเรือนี้ซึ่งวีรกรรมครั้งนี้เองที่ทำให้หน่วยข่าวกรองอังกฤษหรือ MI5 เริ่มตระหนักว่ามีใครบางคนกำลังปั่นหัวเยอรมันอยู่จึงได้ตามหาตัวและดึงเขาเข้ามาร่วมทีมในที่สุดปูโยถูกพาตัวมายังลอนดอนและได้รับรหัสลับใหม่ที่เหมาะสมกับความสามารถในการแสดงบทบาทสมมุติของเขาที่สุดนั่นคือกาบอตามชื่อดาราฮอลลีวูดผู้ยิ่งใหญ่เกรตากาโบที่ลอนดอนกาบอได้ร่วมมือกับโทมัสแฮร์ริสเจ้าหน้าที่ MI5 ผู้พูดภาษาสเปนได้อย่างคล่องแคล่วทั้งสองร่วมกันสร้างเครือข่ายผีที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นแทนที่จะรายงานข่าวคนเดียวพวกเขาสร้างตัวละครสมมุติขึ้นมาถึง27คนเพื่อเป็นสายลับย่อยๆมีทั้งทหารขี้เมาในลิเวอร์พูลกวีชาวอินเดียในไบรตันหรือแม้แต่นายธนาคารตัวละครเหล่านี้มีตัวตนมีลายมือและมีชีวิตในจินตนาการเพื่อทำหน้าที่ยืนยันข่าวลวงซึ่งกันและกัน
จนเยอรมันไม่สามารถจับผิดได้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือกาบอใช้กลยุทธ์ความจริงที่ไร้ค่าในปฏิบัติการทอสหรือการบุกแอฟริกาเหนือปูโยส่งจดหมายแจ้งเตือนเยอรมันเกี่ยวกับกองเรือที่กำลังจะบุกแต่จงใจประทับตาไปรษณีย์ให้ล่าช้าเพื่อให้จดหมายไปถึงมือเยอรมันหลังจากที่การบุกเกิดขึ้นแล้วผลลัพธ์คือเยอรมันประทับใจในความแม่นยำของข่าวแต่โทษระบบขนส่งที่ล่าช้าและตอบกลับมาว่าเราเสียใจที่จดหมายมาช้าแต่รายงานของคุณนั้นยอดเยี่ยมมากนี่คือจิตวิทยาขั้นสูงที่ทำให้ศัตรูเชื่อใจจนหมดหัวใจเมื่อเข้าสู่ปี 1944 เดิมพันของสงครามนั้นพุ่งสูงขึ้นสูงสุดฝ่ายพันธมิตรกำลังเตรียมการบุกยุโรปครั้งใหญ่ในปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ดหรือวันดีเดย์หน้าที่ของกาบอคือการเป็นหัวใจสำคัญของปฏิบัติการฟอร์ติจูดแผนลวงโลกที่จะชี้ชะตาสงครามโจทย์สำคัญคือต้องลวงให้เยอรมันเชื่อว่าการยกพลขึ้นบกที่หาดนอร์มังดีเป็นเพียงเป้าลวงและการบุกจริงจะเกิดขึ้นที่ปาสเดอกาเลสซึ่งเป็นจุดที่ใกล้เกาะอังกฤษที่สุดกาบอและทีมงานได้สร้างกองทัพสมมุติขึ้นมาคือกองทัพสหรัฐที่1ภายใต้การนำของนายพลจอร์จแพตตันนายพลที่เยอรมันเกรงกลัวที่สุดกองทัพนี้มีทั้งรถถังยางเป่าลมค่ายทหารปลอมและการสื่อสารทางวิทยุปลอมเพื่อยืนยันข้อมูลที่กาบอส่งไปว่ามีกองกำลังมหาศาลรออยู่ที่ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของอังกฤษเพื่อบุกกาเลสช่วงเวลาที่บีบหัวใจที่สุดเกิดขึ้นในเช้ามืดวันที่ 6 มิถุนายน ปี 1944 หรือวันดีเดย์เพื่อรักษาเครดิตของกาบอไว้สำหรับแผนลวงขั้นต่อไปเขาต้องส่งข่าวเตือนการบุกนอร์มังดีให้เยอรมันรู้แต่ต้องเป็นเวลาที่สายเกินไปที่จะหยุดยั้งเวลาตี 3ของวันดีเดย์กาบอพยายามวิทยุติดต่อสายลับเยอรมันเพื่อแจ้งข่าวแต่เจ้าหน้าที่วิทยุปลายทางกลับหลับและไม่ตอบรับจนกระทั่ง 8 โมงเช้าแทนที่จะตื่นตระหนกกาบอพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยการส่งข้อความด่ากราดเจ้าหน้าที่เยอรมันด้วยความโกรธเกรี้ยวว่าผมตื่นมาส่งข่าวที่แลกด้วยชีวิตแต่คุณกลับละเลยหน้าที่การแสดงความไม่พอใจนี้ทำให้เยอรมันรู้สึกผิดและเชื่อมั่นในความภักดีของกาบอยิ่งกว่าเดิมและในวันที่ 9 มิถุนายน 3 วันหลังวันดีเดย์กาบอได้ส่งข้อความที่อาจถือได้ว่าอันตรายและสำคัญที่สุดในสงครามเขาแจ้งไปยังเบอร์ลินว่าการบุกที่นอร์มังดีเป็นเพียงกลลวงเพื่อดึงกำลังทหารเยอรมันออกจากกาเลสและย้ำว่าการบุกจริงที่นำโดยนายพลแพตตันกำลังจะเริ่มขึ้นผลลัพธ์คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์หลงเชื่อสนิทใจเขาสั่งระงับการเคลื่อนพลกองทัพรถถังและทหารราบจำนวนมหาศาลที่จะลงไปช่วยนอร์มังดีให้ตรึงกำลังรออยู่ที่กาเลสต่อไปการตัดสินใจที่ผิดพลาดจากการเชื่อข่าวลวงนี้ช่วยชีวิตทหารฝ่ายพันธมิตรนับหมื่นและทำให้การยึดหัวหาดสำเร็จลงได้ในช่วงท้ายของสงครามเมื่อฮิตเลอร์แก้แค้นด้วยการยิงจรวดมรณะ V1 เพื่อถล่มกรุงลอนดอนกาบอได้รับคำสั่งจากนาซีให้รายงานจุดตกของระเบิดเพื่อที่พวกเขาจะปรับศูนย์เล็งให้แม่นยำยิ่งขึ้นกาบอและ MI5 จึงตัดสินใจรายงานจุดตกที่เป็นเท็จโดยหลอกเยอรมันว่าจรวดส่วนใหญ่ยิงเลยเป้าไปไกลทำให้เยอรมันปรับวิธียิงให้สั้นลงส่งผลให้ระเบิดมรณะเหล่านั้นตกลงในทุ่งโล่งทางตอนใต้และตะวันออกของลอนดอนแทนที่จะเป็นใจกลางเมืองที่มีผู้คนแออัดแม้จะไม่มีใครรู้แต่การโกหกครั้งนั้นของเขานั้นได้ช่วยชีวิตชาวลอนดอนไว้นับพันคนโดยที่ฝ่ายนาซีไม่ระแคะระคายเลยแม้แต่น้อยความสำเร็จของกาบอนำมาซึ่งเกียรติยศที่ย้อนแย้งที่สุดในประวัติศาสตร์ในเดือนกรกฎาคมปี 1944 ฮิตเลอร์มอบเหรียญกล้าหาญกางเขนเหล็กให้เขาด้วยตนเองผ่านทางวิทยุเพื่อเชิดชูเกียรติในฐานะสายลับผู้ภักดีและในเดือนธันวาคมปีเดียวกันพระเจ้าจอร์จที่ 6 แห่งอังกฤษก็พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ MBE ให้เขาเช่นกันเขาจึงเป็นบุคคลเพียงคนเดียวที่ได้รับเหรียญกล้าหาญสูงสุดจากทั้งสองฝ่ายในสงครามเดียวกันหลังสงครามสิ้นสุดลงด้วยความกลัวว่าจะถูกนาซีที่เหลือรอดตามล่าล้างแค้นปูโยได้รับความช่วยเหลือจาก MI5 ให้จัดฉากการตายของตัวเองขึ้นโดยปล่อยข่าวว่าเขาเสียชีวิตด้วยโรคมาลาเรียที่ประเทศแองโกลาในปี 1949 เขาเร้นกายหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ย้ายไปใช้ชีวิตเงียบๆทำร้านขายของที่ระลึกและหนังสือในประเทศเวเนซุเอลาทิ้งอดีตอันยิ่งใหญ่ไว้เบื้องหลังความจริงถูกเปิดเผยอีกครั้งในปี 1984 เมื่อนายเจลเวสนักเขียนชาวอังกฤษตามสืบจนพบตัวเขาฮิ
ฮีโร่ที่โลกลืมได้เดินทางกลับมายังลอนดอนเพื่อรับการต้อนรับอย่างสมเกียรติและที่สำคัญที่สุดนั้นเขาได้เดินทางกลับไปยังหาดนอร์มังดีในวาระครบรอบ 40 ปีวันดีเดย์เพื่อคารวะหลุมศพของทหารที่เขาได้ปฏิบัติภารกิจร่วมกันฮวนปูโยกาเซียเสียชีวิตอย่างสงบในปี 1988 เรื่องราวของเขาได้พิสูจน์ให้เห็นครับว่าเฟกนิวส์ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างชาญฉลาดมันทรงพลังและเปลี่ยนชะตากรรมของโลกได้มากกว่าอาวุธใดๆนั่นเองครับ